ำลังแกะซ่อมเซ็นทรัลล็อกให้พี่ดีแม็กนะครับอาการก็อย่างที่เห็นไปเมื่อตอนต้นคลิปนั่นแหละก็คือเวลาล็อกหรือปลดล็อกมันเหมือนจะไม่ค่อยมีแรงดีดนะครับแล้วก็ถ้ากดซ้ำสัก2-3 รอบเนี่ยมันก็จะนิ่งไปเลยไม่ทำงานไปเลยนะครับก็เป็นเฉพาะประตูฝั่งคนขับนะครับฝั่งผู้โดยสารเนี่ยทำงานปกติดีนะครับผมก็เลยสั่งอะไหล่มาแล้วนะครับนี่เป็นตัวมอเตอร์เซ็นทรัลล็อกนะครับจริงๆมอเตอร์เซ็นทรัลล็อกนะครับเราจะเปลี่ยนทั้งชุดก็ได้หรือเราจะเปลี่ยนเฉพาะแค่ตัวมอเตอร์แบบนี้ก็ได้นะครับก็จะประหยัดกว่าเยอะเลยนะฮะเอาง่ายๆของ D-Max รุ่นเนี้ยมอเตอร์เซ็นทรัลล็อกทั้งชุดของใหม่นะครับเบิกศูนย์เลยนะครับของตำแหน่งฝั่งคนขับนะฮะราคาอยู่ประมาณ600-700นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนเฉพาะตัวมอเตอร์แบบนี้นะฮะก็ประมาณแค่100-200เองประหยัดกว่าเยอะนะครับแต่ว่าอันนี้ผมสั่งจาก Shopee นะครับผมไม่แน่ใจว่าที่ศูนย์เขาจะมีแยกขายหรือเปล่านะแต่เดาว่าไม่น่าจะมีเนาะลองหาจาก Shopee ก็ได้ครับมีเยอะแยะเลยนะครับผมเอาล่ะวันนี้เดี๋ยวจะมาแกะซ่อมให้ดูกันนะขอเวลารื้อก่อนแป๊บหนึ่ง A few moments later เอาละครับได้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นชุดกรอนประตูนะครับเวลาถอดออกมาก็ต้องออกมาทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็นี่นะชุดมอเตอร์เซ็นทรัลล็อกนะครับก็คือตัวนี้นะฮะแล้วก็มอเตอร์ตัวเล็กๆตัวนี้ก็จะอยู่ในนี้อีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องแกะออกมาเปลี่ยนมอเตอร์กันนะครับผมนะครับแกะออกมาแล้วนะฮะหน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะครับการแงะก็ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับก็ใช้มีดนะครับบางๆแล้วก็ไขควงแบนค่อยๆแงะออกนะฮะอันนี้ผมแงะแรงเกินไปนะครับได้พรีชีพไปแล้ว1ชิ้นนะครับผมก็เตรียมใจไว้ก่อนนะครับว่าการแกะออกมามันต้องไม่สวยงามแน่นอนนะครับก็นี่นะครับตัวมอเตอร์ที่เราจะเปลี่ยนกันนะครับวิธีการถอดมอเตอร์ก็ดึงขึ้นมาเฉยๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแค่ขาเสียบเฉยๆนะครับมันไม่ได้บัดกีอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนี่นะครับออกมาแล้วนะลงขั้วมันก็ไม่ได้มีการบัดกรีใดๆทั้งสิ้นนะครับมันเป็นแค่เสียบเข้าไปเฉยๆนะครับก็ถอดง่ายมากนะฮะแล้วเราก็เอามอเตอร์ตัวใหม่ใส่เข้าไปได้เลยนะครับใส่เข้าไปแล้วก็กดให้ขั้วมอเตอร์มันเสียบเข้าไปลงล็อกเรียบร้อยนะครับแค่นี้เองนะฮะง่ายๆนะครับผมเสร็จแล้วก็ประกอบกลับคืนเหมือนเดิมนะครับครับตอนนี้ผมก็ประกอบกลับเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวก่อนจะปิดแผงประตูขอเทสก่อนอีกสักรอบนะครับโอเคเลยกดซ้ำ2-3 รอบก็ทำงานเหมือนเดิมโอเคเพอร์เฟกต์ครับผมเดี๋ยวประกอบแผงประตูกลับคืนเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วครับกับการซ่อมเซ็นทรัลล็อกให้กับพี่ดีแม็กของผมนะครับยากไหมครับไม่ยากเนาะสั่งอะไรมาเปลี่ยนเองก็ประหยัดกว่าเยอะเลยนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจก็จะเอามาฝากกันอีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ